นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้เกิดแพมนะฮะกับในซีรีส์เรื่อง Only Friends นะครับเพื่อนต้องห้าม EP จบนะครับผมหรือ EP สุดท้ายนะครับจะของซีซั่นนี้หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะมีซีซั่น2ก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ที่แน่วันนี้นะคะจบแล้วกับ12 ตอนที่ผ่านมานะครับผมวันนี้เขาขึ้นว่าตอนจบนะครับผมกับ EP ที่2ครับเพื่อนต้องห้าม Only Friends ครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับผม EP นี้นี่พูดเลยว่าจัดเต็มนะชั่วโมงกว่าๆไปเลยโอเคอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่าก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Only Friends เพื่อนต้องห้าม EP ที่2ครับไปเลยย้ายไปอยู่กับเราได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะมิวเราแค่อยากใช้เวลาอยู่กับมิวเยอะขึ้นนะมึงรู้แล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอ่ะมึงก็เลยไม่อยากมีแฟนแต่ถ้าเป็นมึงอ่ะก็ไม่แน่นะกูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอ่ะกูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่าทำไรกันอ่ะจะไม่ต่อที่บ้านเราปะBegin again เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งทำไมมึงยังกินเหล้าอยู่อีกไว้เลยยังไม่หมดโปรแกรมมึงเลยนะเว้ยไม่เห็นเป็นไรเลยนี่กูกินนิดเดียวเองแล้วกูก็อยู่ที่บ้านตัวเองด้วยมึงนี่โคตรจะ perfect boyfriend เหมือนเดิมเลยนะคอยดูแลเอาใจใส่แฟนเลมึงโชคดีมากเลยนะคงจะหาคนที่ดูแลแฟนได้ดีเท่าไอ้แซดไม่มีอะล่ะถ้ามันดีขนาดนั้นเนี่ยมึงทิ้งมันไปหาท็อปทำไมวะ โง่ไงคนเราอ่ะจะเห็นของที่มีค่าก็ตอนที่เสียมันไปเท่านั้นแหละแล้วมึงยังรักมันอยู่ปะกูว่าเราคุยเรื่องอื่นดีกว่าวะอะไรที่มันจบไปแล้วเนี่ยก็ให้มันจบไปเถอะเฮ้ยแซน
รอโบอิงตอบก่อนดิ รักดิ กูรักมันทุกวัน อยู่กับไอ้ท็อป กูก็รัก แล้วมึงอะรักมันอยู่ไหม มึงเล่นเฮียอะไรของมึงเนี่ย กูไปละ เอ้าแล้วก็ไม่ตอบให้มันเคลียร์ๆนะ มึงตอบคำถามกูมาดิว่ายังรักมันอยู่หรือเปล่า หรือถ้ามึงตอบไม่ได้อะลองจูบกันดูไหมเผื่อกูจะได้คำตอบ อีโบอิงนี่มันก็แรงไฟแรงเวอร์จริงๆ นี่ก็ไม่รู้จักผลักออกมาเลย โอ้มันจะไปดูเริ่ม EP 1 ใหม่ มันจะไปดู EP 1 ใหม่ มึงรักมันอยู่แล้วมึงรักกูด้วยปะ จูบฉ่ำซะ มาโบอิงจะยอมไหมหรือก็จะทรี ปัญหาแบบเนี้ยยังมีทางออกนะ อย่านะ อย่าทรีนะ กูไปละ มึงจะทำเฮียอะไรก็ทำไปเลยนะ จะรีบไปไหนวะ กูกำลังสนุกอยู่เลย มึงสนุก แต่กูไม่ได้สนุกด้วย แซน มึงเป็นอะไรอ่ะ มึงยังกล้าถามกูอีกเหรอว่ากูเป็นอะไรอะมึงทำเฮียอะไรของมึงวะ กูทำอะไร มึงยังรักมันอยู่ กูก็ลากมันมาให้มึง กูแค่ขอแจมด้วยนิดหน่อยอ่ะ ไม่ชอบเหรอ กูไม่ชอบ กูไม่ได้ต้องการแบบนี้เว้ย แล้วมึงอยากได้แบบไหนอ่ะ มึงสองคนก็รักกัน อยากกลับไปดีกันไหม ถ้าจะกลับไปอ่ะ บอกกูด้วยนะ มึงอย่ามางี่เง่าได้เปล่าวะ กูยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นเลยนะเว้ย กูงี่เง่าเฮียอะไรแซน กูได้ยินมึงสองคนคุยกันในร้านเหล้า เรื่องความฝันของมึงสองคน ที่อยากไปคอนเสิร์ตทั่วโลกอะยังไงอะมันกลับมาหามึงแล้วนี่ ไปด้วยกันไหมล่ะ มึงก็แค่แฟนเก่าเปล่าวะ ใครๆมันก็มีอดีตกันทั้งนั้นอะทีมึงยังชอบไอ้มิวได้เลย กูถามจริงเหอะ มึงยังรักมันอยู่เปล่าวะ กูเคยชอบไอ้มิว ใช่ กูรักมันด้วย แต่กูรักมันแบบเพื่อน แต่ของมึงอะเป็นแบบไหนวะ ไม่ต้องตอบกูก็ได้แซน แค่กูเห็นพวกมึงสองคนจูบกันอะกูก็รู้แล้วว่ากูเป็นแค่ตัวแทน กูพูดแบบแฟร์ๆเลยนะ กูไม่ชอบที่มันมาป้วนเปี้ยนในชีวิตมึงแบบเนี้ย มาดักเจอที่ร้านเหล้าทำบทเศร้า ใครก็ดูออกว่าอยากได้มึงคืนอะหรือถ้ามึงจะเลือกมันอะก็ช่วยบอกกูหน่อยนะ แต่ถ้ามึงเลือกกูอะมึงก็ไปจัดการให้มันจบๆไม่งั้นกูจะจัดการเอง สวยมากลูก ทะเลเดือดไปเลยจ้ะลูก เฮ้ยมึง กูย้ายเข้าไปดีปะวะ กูว่าก็ดีนะเว้ย มึงกับเพิ่งกลับมาดีกัน ไปอยู่ด้วยกันเนี่ย กูว่าน่าจะรักกันมากขึ้นนะ
แต่กูว่าไม่ว่ะมึงย้ายไปอยู่กับมันอ่ะมึงก็ต้องพึ่งมันทุกอย่าง เวลาทำอะไรก็ต้องเกรงใจมันอีกอึดอัดเปล่าๆมิ้วไม่เวิร์กหรอก ไอเล มึงเป็นห่วงกูหรือมึงเกลียดมันเนี่ย นี่ไอเล ถ้ามึงยังเป็นเพื่อนกูเนี่ย ยังไงมึงต้องเจอมันเว้ย มึงจะเจอหน้ากันแล้วมึงจะต่อยกันทุกรอบเลยหรือไง กูแค่คิดว่าคนแบบมันน่ะเปลี่ยนไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่ะ กูไม่รู้มันจะกลับมาเฮี้ยอีกหรือเปล่าอ่ะ แต่กูให้โอกาสก็เพราะว่ากูรักนี่แหละ ถ้ามันกลับมานอกใจกูอีกนะ ครั้งนี้มึงจะขับรถชนกูไม่ห้ามแล้ว มันจะได้เหรอวะไอ้มิวคือไอ้เลเนี่ยก็คบกับไอ้แซนซึ่งไอ้ท็อปเนี่ยก็เคยแย่งแฟนมันมา แล้วถ้าไอ้ท็อปอยากจะเข้ากลุ่มเราจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปขอโทษไอ้แซนด้วยนะเว้ย ได้ปะล่ะ ถ้ามึงทำให้ท็อปกับแซนดีกันได้อ่ะกูจะยอมรับไอ้ท็อปในฐานะแฟนมึง แต่คงไม่ต้องละมั้งเผื่อไอ้แซนกลับไปคบกับโบอิงแฟนเก่ามันอ่ะ เดี๋ยวนะ โบอิงนี่แฟนเก่าแซนเหรอวะ ดิทำไมวะ ก็เขาเพิ่งมาป่วนกูกับท็อปเอง เล่าดิ ลูกกลมมาก โอ้ยปวดหัว เรื่องกูยิ่งกว่าละครอยู่แล้วเว้ย จริง ยังไงกับเพื่อนดี ความจริงก็ปรากฏแล้ว มึงมาทำอะไรอ่ะ กูมาหาอาจารย์น่ะมาลาออก มึงจะลาออกทำไม ใกล้จบแล้วนี่ กูขี้เกียจทำทีสิทธิ์อ่ะ อีกอย่างกูไม่เอกงานรับปริญญาด้วยแม่งร้อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูอ่ะเอาชื่อมึงกลับเข้าโปรเจกต์ก็ได้นะเว้ย เฮ้ยเชื่อม มึงถามพวกกู2 คนยัง กูรู้ความจริงมาจากไอ้ตอมหมดแล้วนะ แล้วกูไม่ได้ติดใจอะไรแล้วด้วย กูขอโทษนะที่กูตบหน้ามึงวันนั้นอะ ไม่เป็นไรอะกูไม่เจ็บ กูก็ขอโทษนะที่นอนกับน้องมึงอะที่เรื่องโปรเจกต์อะไม่ต้องนะเว้ย กูพูดจริงๆ กูไม่ได้อยากได้ใบปริญญาอะไรนั่นอยู่แล้วอะแต่ที่กูอยากได้คือโอกาสที่ได้กลับเป็นเพื่อนพวกมึงอีกครั้งมากกว่าทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยเหรอ เรากำลังวาดแปลนรีโนเวทใหม่ให้มิวอยู่อะเราอยากให้ห้องนี้มีมุมของมิวด้วย เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะบิวอินเป็นชั้นวางหนังสือนะ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็จะทำเป็นห้องครัว เดี๋ยว เราจะได้ทำอาหารให้มิวกินทุกเช้า นี่ เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเราจะย้ายมาอยู่กับท็อปอะเรื่องรีโนเวทอะยังไม่ต้องก็ได้มั้ง อ้าวทำไมอะยังไงมิวก็มานอนที่นี่บ่อยๆอยู่แล้วอะมิวไม่ต้องกลัวนะว่ามิวจะรำคาญเราอะหรือถ้าวันไหนเนี่ย มิวเกิดแบบเหม็นขี้หน้าเราขึ้นมาหรือว่าเบื่อเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปแอบของเราเองก็ได้ ไม่อยากย้ายมาอยู่กับเราเหรอโอ้ยแบบนี้น่าน้อยใจอะ ไม่ใช่อย่างนั้นท็อป มานี่เลย เอาจริงๆนะ เราอะอยากย้ายมาอยู่กับท็อปนะ แต่เราก็เกรงใจอะท็อปดูแลเราเปย์เราดีขนาดเนี้ย เรารู้สึกเหมือนเด็กเสียไงก็ไม่รู้อะ แล้วจะไปคิดอย่างนั้นทำไมอ่ะ คือยังไงโรงแรมเนี้ยมันต้องเป็นของเราอยู่แล้ว พ่อเรายังไงก็ให้เราทำโรงแรมต่อ เราลูกคนเดียว คบกับเราอ่ะ มันก็สบายอย่างนี้แหละ ไม่เอาอะเราสร้างของเราเองดีกว่า เราไปทำโฮสเทล ไปทำร้านคาเฟ่เล็กๆ ถึงจะรวยช้าหน่อยแต่ก็น่าจะมีความสุขดีอะ โอเค งั้นเราไม่เลี้ยงมิวก็ได้ แต่เดี๋ยวเราจะสร้างไปด้วยกัน มรดกพ่อเนี่ย เราไม่เอาละ เดี๋ยวเราจะออกไปอยู่ของเราเองแล้วก็เปิดบริษัทรับรีโนเวทออกแบบภายในอะไรอย่างนี้ มิวคาเฟ่อะเดี๋ยวเราออกแบบให้ เดี๋ยวนะท็อป
มรดกเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหมฮะ เผื่อฉุกเฉินทำไงอ่ะ นี่มิวย้ายมาอยู่กับเราเถอะ เขาก็ เรามั่นใจแล้วว่ามิวอะ ทำทุกวิถีทาง คนที่ ให้ เราอยาก มิว เห็น มาอยู่ มาก ด้วย เราอยากนอนคุยเรื่องอนาคตกับมิวแบบนี้ทุกคืนเลยอะต่อจากนี้อะจะมีแค่เรา2 คนนะไม่มีเรื่องของคนอื่นอีกแล้ว อืม อืม ก็ได้ จริงนะ อืมน่ารักที่สุดเลย เยี่ยมฉ่ำเล แต่ ย ท็อปต้องไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆก่อน โอเคไหม โอ้ยจะมีอะไรอีกอะเรื่องในอดีตเราก็เคลียร์หมดแล้วไงโบอิงก็ไม่มายุ่งกับเราแล้ว ส่วนไอ้ตั้นก็ไปแล้ว จะมีอะไรให้เคลียร์อีก แล้วแซนอ่ะหืม ตอนนั้นเรายอมรับ เราเฮี้ยจริง แต่มีจะให้เราทำยังไงอะ เราว่า บางทีเขาแค่อาจจะอยากได้คำขอโทษจากท็อปก็ได้นะ นะท็อป นะได้ไหม เอารางวัลก่อนเลยไหมอืม บางทีมันเป็นศักดิ์ศรีของเขาเลยนะบางทีเขาก็แบบไม่อยากจะไปพูดขอโทษ มาเดี๋ยวกูปลูกให้ มึงก็รู้อ่ะ กูเล่นโรลเลอร์เบลดไม่เป็น ยังจะชวนกูมาอีก ก็กูชอบอ่ะ มันเท่ดีฟีลวินเทจ กูก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก แต่มึงผูกเชือกให้กูแบบเนี้ยฟีลแฟนรู้ปะมึงอาจจะได้เห็นแต่มุมอื่นๆของกู ไม่ค่อยได้เห็นมุมหวานๆเท่าไหร่ลีลาการดูแลเอาใจขี้อ่อนของกูอ่ะ ไม่แพ้ลีลาบนเตียงหรอก มึงจะมั่นหน้ากับทุกเรื่องเลยไหมก็ไม่ใช่เพราะความมั่นหน้าของกูเหรอมึงถึงติดใจกลับมาหากูอีกอะฮะเออ กูยอม มา ลองยืนดู มาจับมือ เนี่ยมันต้องมีความเป็นแบบสไตล์ 90 นี้เนาะเนี่ยพี่โจโจ้ชอบฟิลแบบเนี้ย นี่ไง ต้องไปเล่นโรลเลอร์สเกต ได้แล้วไม่เห็นยากเลย ไม่ยากเฮียอะไรกูจะล้มอยู่แล้วเนี่ยล้มก็ไม่ต้องกลัว แต่กูเซฟเอง เนี่ยแล้วก็ใส่เพลงลงไป มาไปค่อยๆไหลแล้ว ฟิล เนี่ย เหมือนดู MV สมัย เออนี่ 90 เฮ้ยตันไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วมาไม่ต้องกลัวเหมือนจะล้มอ่ะกูรอรับมึงอยู่เนี่ยเฮ้ยยังได้แล้ว มือเร็วไปแล้วกูช่วยอยู่เนี่ยโอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยดิ มึงอะปล่อยให้กูเล่นคนเดียว เอาว่ากูกลัว มึงวางแผนไว้ยังไงวะที่จะไปนิวยอร์กอ่ะ กูก็คงมาลงเรียนคลาสถ่ายรูปแล้วก็ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ดีนะ มึงมีฝีมืออ่ะ เสียเวลากับอะไรที่ไม่อินมานานไปแล้วจะทำไงได้วะ คนเรามันก็ต้องใช้เวลาปะวะ กว่าจะรู้ใจตัวเองอ่ะ เนาะ มึงน่าจะขอกูเป็นแฟนให้เร็วกว่านี้วะทำไมวะ กูยังอยากเห็นด้านหวานหน้าของมึงอีกเยอะเลยอะงั้นเดี๋ยวเวลาที่เหลือเนี่ย กูจะจัดความหวานให้มึงจนมึงต้องไปตรวจน้ำตาลเลย อ่ะ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ โอเค เชื่อแล้วเฮ้ย หรือว่ากูไปอยู่นิวยอร์กกับมึงดีวะ กูจะได้ทำแอนิเมชันด้วย เผลอๆนะ กูอาจจะได้ทำที่พิกซ่าก็ได้นะ แล้วมึงจะไปเพื่อตัวเองหรือมึงจะไปเพื่อเป็นแฟนกูล่ะ เพื่อตัวเองดิ ของมึงอ่ะ ของแถม แล้วแต่นะ แต่มึงอย่าตามกูเลย กูมันพวกไม่ชอบวางแผนไกล คิดวันนี้ทำพรุ่งนี้ มึงตามกูไม่ทันหรอก มีความสุขกับปัจจุบันดีกว่ามึง และเวลาที่เหลือเนี่ย กูขอเป็นแฟนที่ดีให้มึงก่อนแล้วกันนะ ว่าฟิลลิ่งแบบเป็นแฟน3 เดือนอ่ะฉันว่า วันนี้พี่กระต่ายจะมาสอนน้องๆ ตอนจบฉันว่าไม่แฮปปี้ เราสัตว์น้อยตัวจิ๋ว แน่เลย ล้างจมูกกันนะ ไหนใครล้างจมูกเป็นบ้าง มีไหม ครับ แต่วันนี้พี่แมลงไปไหนครับ อ๋อ พี่แมลงเหรอครับ ไม่ได้มาครับ แต่ว่าถึงไม่มีพี่แมลงเนี่ย น้องๆก็เล่นกันอย่างสนุกได้นะ แต่หนูอยากให้พี่แมลงมาสอนแทนนะครับ ใช่อยากให้พี่แมลงมาสอนแทนใช่หนูอยากให้พี่แมลงมา อ๋อพี่แมลงไม่มาครับพี่แมลงไม่มา พี่แมลงมาแล้ว พี่แมลงมาแล้วครับน้องๆ วันนี้นะครับก่อนที่พี่จะสอนน้องๆเรื่องการล้างจมูกนะครับพี่อยากจะสอนน้องๆเรื่องการขอโทษกันก่อนครับ เพราะว่าเวลาที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันไม่มีใครมีความสุขเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ทะเลาะกันอยู่ลองขอโทษกันดูดีไหมครับ ขอโทษครับเก่งมากครับ ส่วนพี่แมลงนะครับ ก็ต้องขอโทษน้องกระต่ายเหมือนกันนะ เพราะพี่แมลงเนี่ยทำน้องกระต่ายโมโห ขอโทษนะครับ แต่คนทำผิดก็ต้องถูกทำโทษใช่ไหมครับ ใช่ อย่างนี้ต้องโดนทำโทษใช่ไหมครับ เอาเลยกลัวแล้วครับสวัสดีกูว่ามึงก็ดูเหมาะกับงานรักเด็กแบบนี้ดีนะ ทำต่ออีกสัก100 ชั่วโมงดีปะ ไม่เอาอ่ะ เด็กไม่ได้รักกูหรอกขนาดกูพูดอะไรยังไม่ฟังเลย หมดโทษกูไม่ทำแล้ว แต่กูว่าเวลามึงทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ดูน่ารักดีนะ แล้วมึงอ่ะ มาที่นี่ทำไม เคลียร์เรื่องโบอิงแล้วเหรอ มันไม่ยากเลยนะเลยโบอิงมันเป็นรักแรกของกูอะเป็นคนที่กูเคยแพลนอนาคตไว้ด้วยกันยังไงไม่ก็ต้องเหลือความรู้สึกอยู่บ้างแหละ แต่มันจะไม่เกิดอะไรเลยนะถ้าวันนั้นมึงไม่ท้ายกูจูบกันอะ แล้วมึงคิดว่ามึงสำคัญกับมันขนาดนั้นปะล่ะ หมายความว่าไงวะ ก็ถ้ากูจะบอกว่า มันไม่ได้มาหามึงเป็นคนแรก มันไม่ได้คิดถึงมึง แต่ที่มันมาหามึง เพราะว่ามันถูกไอ้ท็อปเทมาอีกที มึงจะว่าไง มึงไปรู้อะไรมาเลย เดี๋ยวกูจัดการเอง มึงเป็นแฟนกูอ่ะ กูไม่ปล่อยไปหรอก ยิ่งไอ้พวกแฟนเก่าที่ชอบมาลื้อฟื้นอีกอะนะ แม่งต้องเจอกูนี่ ชอบคำว่า reignite มากเลย อย่าระวัง มา เดี๋ยวเราช่วย ยังเหลืออีกหลายกล่องเลยอ่ะ เราทิ้งไม่ลงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราสั่งเชลฟ์มาให้มิวใหม่ก็ได้นะ ห้องตรงนั้นมิวทำเป็นห้องสมุดเลยก็ได้ โอ้ยไม่ขนาดนั้นท็อป นี่ เราดีใจจังเลยอ่ะที่มิวย้ายมาอยู่กับเราอ่ะ ต่อจากนี้เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับอีกอ่ะ เพราะว่าการนอนกอดมิวเนี่ยจะเป็นยานอนหลับให้เราเอง ท็อป เราไม่ได้อยากจะขออยู่เรื่องนึงอ่ะ มิวอยากขออะไรอ่ะ เราทำให้หมดทุกอย่างแหละ
เราอยากให้ท็อปกับเลเป็นเพื่อนกันได้ไหม เรื่องนี้จำเป็นด้วยเหรอ จำเป็นดิ ยังไงมันก็เพื่อนเรานะ อย่าให้เราต้องเลือกดิว่าเพื่อนหรือแฟนอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่ามันจะไม่กลับมาชอบมิวอีกอะ มันก็มีแซนอยู่แล้วไง คนที่ท็อปเคยไปแย่งแฟนมันนะโอ้ท็อป การจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันต้องเริ่มจากการยอมรับอดีตของตัวเองก่อนนะ ใครมา น่าจะเลมั้ง เราให้มันมาช่วยยกของอะthank you มึงว่าไปเก็บ โอเค ได้นะ ดี คนรวย2 คนมาคุยกัน ห้องสวยดีนะ แต่งเองหมดเลยเหรอ กูทำเองทุกอย่างอะออกแบบเองเลือกเฟอร์นิเจอร์เอง มิวเขาให้โอกาสมึงแล้วอ่ะจะทำพังอีกอะ กูไม่ทำพลาดซ้ำสองหรอก ไม่พลาดที่มิวจับได้อะเหรอ นี่มึงหาเรื่องกูมาเนี่ย กูไม่ได้หาเรื่อง กูแค่จะมาเตือนมึงอะว่าถ้าคราวนี้มึงทำมิวร้องไห้อีก มึงเจอกูแน่ กูอยากบอกมึงเหมือนกันว่าถ้ามึงยังไม่เลิกคิดกับมิวเกินเพื่อนอะมึงก็เจอกูแน่ โซฟามึงสวยดีนะ ซื้อที่ไหนอะ อ๋อพอดีกูสั่งคัสตอมอะแต่ว่าถ้ามึงอยากได้อะเดี๋ยวกูส่งคอนแทคร้านให้ก็ได้นะ โอเค เอาอะไรปะกินเหล้าไหม ไม่เอามึงกูเลิกแล้ว ขอน้ำเปล่าแล้วกัน มึงจะมาทำไมอีกวะ มาสร้างปัญหาเหรอ ปัญหาอะไร กูมาดี กูเอาบัตรอาร์ติกมังกี้มาให้มึง บัตรมันโซเอาแล้ว แต่กูก็หามาได้ เพราะกูรู้ว่ามึงอยากดู ถึงกูจะไม่ชอบฟังเพลงล็อกอะแต่กูไปยืนดูกับมึงได้นะ อาร์ติกมังกี้เหรอของโปรดมึงนี่ ถ้ามึงอยากไปอ่ะ กูเป็นเพื่อนได้นะ บัตรมันโซเอาไปละ ซื้อต่อได้ปะเท่าไหร่ว่ามา พอดีกูอยากไปดูคอนเสิร์ตกับแฟนกูอะตั้งแต่กูคบกับมัน กูก็เริ่มฟังเพลงร็อกอังกฤษ กูชอบฟิลก่อนคอร้องเพลงกันในคอนเสิร์ตอะซื้อต่อได้ปะ อ้าวสวัสดีมิว มิวรู้จักกับเลด้วยเหรอ รู้จักดี นี่เพื่อนสนิทเราอะมีอะไรก็เล่าให้ฟังกันตลอด เนาะ ไงโบอิงอยากกลับมาคบกับแซนเหรอ แล้วแต่มัน แล้วแต่กูด้วย จริงๆ กูว่ามันก็ไม่ได้อยากกลับไปคบกับแซนหรอกเว้ย แค่ท็อปไม่เอาอ่ะ ถูกปะ ไม่ได้คิดถึงแซนหรอก ถูกปะ ถ้ามึงพยายามจะมาลื้อฟื้นอะไรอ่ะ มึงกลับไปดีกว่า ตอนนี้กูกับแซนกำลังจะเริ่มต้นใหม่กัน มึงจะขุดอดีตที่มันตายไปแล้วทำไมวะ ถ้าแซนมันว่างกูจะไม่ว่านะ แต่แซนเป็นแฟนกู โอเค กูเข้าใจละ มีแฟนออกตัวเป็นเจ้าของแบบนี้ มึงเหมือนเป็นหมามันเลยนะ ดิ เวลากูรักใครอ่ะ กูก็เป็นหมาแบบนี้แหละ แต่อย่างน้อยเจ้าของกูเขาก็รักกูจริงใจกับกู ไม่ใช่พอเบื่อแล้วก็ไปหาตัวใหม่มาเลี้ยง เป็นไง มึงนี่เวลาถึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอนดิ ก็กูไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับคนของกูปะคนใหม่หรือคนเก่ากูก็ไม่ชอบ กู
กูจัดการให้หมดแหละ กูไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วปะ โอเค นี่เพื่อนเราอะรักใครรักแรงนะฝากด้วยอะ จบแล้วใช่ไหมโบอิงคือจบแล้วเนาะจบแล้วนะโบอิงเดี๋ยวมันต้องมีคนอื่น เรา เชื่อฉัน เน ดิ เบอร์นี่จะขอเราแต่งงานแล้วเหรอเนี่ย ไม่ใช่ คือเราย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม เราก็อยากให้มีอะไรแทนใจเราสองคนหน่อยอะ บอกเลยนะว่าอยู่กับเราไม่ง่าย เหมือนกัน เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนียบคนหนึ่งเลยแหละ งั้นเราเริ่มก่อน เราอะเป็นคนอาบน้ำนาน ไม่ชอบให้ใครมาเร่ง เราเป็นคนไม่ชอบให้ใครเอาอะไรมากินบนเตียง เราชอบกินผ้าปูที่นอนที่สุด โอเค เราเป็นคนไม่ชอบคนวางของไม่เป็นที่ ถ้าหยิบมาจากไหนก็ต้องวางตรงนั้น ไม่งั้นเราจะหงุดหงิด เราเป็นคนไม่ชอบโกรธและไม่พูดทำอะไรไม่บอก เราไม่ชอบเดา เราเป็นอย่างนั้นก็ดีก็น่าจะแบบกลุ่มตัวกันนะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ห้ามทะเลาะกับเราก่อนนอน เพราะเราเป็นคนหลับยากอยู่แล้ว ถ้าจะคุยกันเรื่องอะไรอะเราอยากให้วางถึงเช้า เฮ้ยท็อป เวลาโกรธกันมันต้องคุยกันเลยป่ะ มันจะรอกันได้ไงอะ อืม ถ้างั้นก็ดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องอะไร แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เราอะยังต้องปรับตัวกันอีกเยอะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะท็อป เหมือนกัน เพราะเราก็เป็นคนที่ยากคนหนึ่งเลยแหละ แต่เรามั่นใจนะว่าถ้าเราผ่านไปด้วยกันได้อะเราจะคบกันยาวเลยแหละ แล้วแบบเนี้ย ชอบไหม ไม่ค่อยชอบอะ งั้นไม่ท รอเล่น สองคนนี้ก็ ใช้ชีวิตใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้แบบมีค่าที่ นี่ สุ เป็น ด ครั้งแรกเลยนะ ที่มึงจูบกูกลางสาธารณะแบบเนี้ย กูรู้มึงชอบ อะไรแบบเนี้ยมึงชอบ ก็ชอบ จูบกลางแดนฟลอร์แบบเนี้ยมึงคิดว่ากูไม่เคยคิดไว้หรอ ไหนมึงคิดอยากจูบกูที่ไหนอีกปะหรือมึงอยากทำอะไรโรแมนติกอีกอะไหนบอกมาดิ กูอยากให้มึงจูงมือกูข้ามถนนอะโอ้โหมึงข้ามเองก็ได้มั้ง กูรู้ แต่ถ้าแฟนจูงให้อ่ะ มันอบอุ่นกว่า อ่ะก็ได้ ไหนมึงมีอะไรอีก แล้วก็ อยากให้มึงแนะนำเพื่อนมึงว่ากูเป็นแฟนมึง อันนี้ยากละเพราะกูไม่มีเพื่อนคบ กูลืมขอโทษ เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งใกล้ปีใหม่แล้วอะกูอยากให้ตอนที่เราไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันน่ะมึงหันมาจูบกูแบบ5 4 3 2แล้วก็หันมาจูบกูอะได้ แล้วก็พอแล้วเยอะแล้ว พอไม่ได้แล้ว เอาก็มึงบอกจะหวานจะเน่ากับกูอ่ะมึงพูดแล้วก็ทำไม่ได้ดิกูจะพยายามแล้วกันแต่อย่าคาดหวังนะแล้วแต่โอกาสกูจะมาแบบเซอร์ไพรส์ดิ้งหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกูไปเอาเพิ่มแบบนี้มึงชอบปะชอบ มึงดูแลกูอ่ะกูชอบหมดโอเคจ้าอันเดี๋ยวกูมา มันดูเหมือนกับ เนโกนี่1แล้วก็โมฮิโต้1ครับได้ครับ เดี๋ยวนะ คนนี้ใคร เนโกนี่ครับ อีกแหละ โอ้ยอีโบ โทษครับ โบ ก่อน อี เลยครับ ขอบคุณครับ ไปทุกคู่ ชอบเนโกนี่เหมือนกันเหรอครับ ครับ บางคนก็ไม่ชอบบอกมันแรงเกิน ผมด้วย พอดีว่าคืนนี้ผมอยากได้อะไรแรงๆนะครับ Bad Day เหรอครับ Bad Life ชีวิตมันเหี้ยมากกว่าครับ งั้นเนโกนี่คงไม่พอแล้วมั้งครับช็อตไหม
เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง อยากเลี้ยงเหล้าผมหรืออยากได้อะไรครับ คืนนี้ผมไม่อยากพูดเยอะ ดีเหมือนกันครับ ผมก็ชอบอะไรไวๆเหมือนกัน ได้แล้วครับ เรามันก็ยังไม่ทิ้งลายอะนะ เนี่ยนะแล้วก็ปล่อยให้นั่นรอเครื่องดื่มไปเถอะนะไอ้นิกก็ยืนรอถั่วโดบปะ มาคนเดียวเหรอครับ น่ารักจัง อ๋อ เปล่าครับ มากับแฟน ขอโทษด้วยครับ แล้วก็ไม่มัวแต่เป็นแฟนกับไอ้คนที่แบบว่ามันไม่อยากจะเป็นแฟนจริงจังแล้วก็ต้องปิดโอกาสเอาไว้อีก ถ้าขนาดนี้เนี่ย ไปที่ห้องผมดีกว่าไหมครับ ตรงนี้ดีกว่าครับ แฟนรออยู่ แต่แฟนไม่ว่าล่ะครับ แฟนโอเคครับ คุยกันแล้ว ผมว่าใช้เวลาตรงนี้เนี่ยสนุกกันต่อดีกว่าครับ สงสารน่ะสงสารนิกอะอ้าวอยู่ที่เองที่มึงดูดบุหรี่ด้วยเหรอเนี่ย ขอดูหน่อยดิ เป็นไรเนี่ย งอนเหรอ กูไปเข้าห้องน้ำด้วยไงมันเลยนานอ่ะตันกูว่ามึงเลิกพยายามเป็นอะไรในสิ่งที่มึงไม่ได้เป็นดีกว่าวะอะไรของมึงเนี่ยก็ที่มึงพยายามทำตัวเป็นแฟนกูแบบเนี้ยมันดูไม่ใช่มึงเลยอะเมื่อไหร่เราคุยกันแล้วไงว่าจะลองเป็นแฟนกันก่อนที่กูบินไปนิวยอร์กไงแล้วการที่มึงมาเที่ยวกับกูอะแล้วไปจูบกับคนอื่นในผับแบบเนี้ยว่าคนเป็นแฟนเขาทำกันปะวะกูคิดว่ากูทำใจกับความเป็นมึงได้แล้วนะแต่พอกูมาเห็นจ่าๆแบบเมื่อกี้ว่ากูไม่ไหววะมึงก็แค่จูบเองปะวะก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ปะสุดท้ายกูก็กลับบ้านแค่กับมึงนะเว้ยเห็นปะสำหรับมึงแม่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอะแต่สำหรับกูอะโคตรยากเลยอะคำว่าแฟนสำหรับกูอะนะมึงก็ต้องมีกูคนเดียวปะวะมึงแต่คำว่าแฟนสำหรับกูอะมันเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่ตัวไงถึงกูจะไปจูบกับใครอะมึงก็เห็นอยู่ว่ากูหวานแค่กับมึงปะวะ โอ้ยยากอะนิกเธอจะคบคนแบบเนี้ยเธอเหนื่อยเธอก็รักเขามากด้วย ตอนเนี้ยมึงกับกูก็เหลือเวลาแค่ไม่มากแล้วถ้ามึงรักกูจริงๆอะมึงต้องรับสิ่งที่กูเป็นให้ได้เว้ย เอาอยากคบเลยอีกแป๊บเดียวก็ต้องเลิกแล้วอยากคบเล แล้ว ย จากนี้มึงจะเอาไงต่อก็มึงคิดดูแล้วกัน เป็นภาระกูเฉยฮะขอบใจนะมึงมึงคิดว่ามึงจะยอมคบกับไอ้บอสตั้งจริงๆเหรอวะทั้งที่มันไปเอาคนอื่นนะกูยังไม่แน่ใจอ่ะกูไม่รู้กูจะยอมเปล่ากูตอบให้เลยนะ
ว่ามึงยอม ทำไมมันคิดกันวะ ก็มึงรักมันจนมึงไม่รักตัวเองแล้วไง ถูกต้อง ถูก มึง ต้อง คิดว่าทุกอย่างที่มันทำให้มึงอ่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่กูว่ามันก็แฟร์นะ อย่างน้อยมันก็บอกกูตรงๆอะว่าให้กูได้มากแค่ไหน กูยังไม่ต้องคาดหวังก็ จริงๆ เรื่องนี้กูว่ามันแล้วแต่คนวะแต่มึงลองถามตัวเองดูแล้วกัน ว่ามันใช่แฟนแบบที่มึงอยากได้หรือเปล่า มึงมีดีกว่านั้นเว้ยนิกอย่าลดความคาดหวังของตัวเองดีวะ 31 December คืนก่อนปีใหม่ ขอบใจมากนะเว้ยที่พวกมึงไม่ออกต่างจังหวัดแล้วก็มาปาร์ตี้กับกูเนี่ย ก็มึงย้ำนักย้ำหนาเนี่ยว่าห้ามไปไหนอ่ะ จะทำอะไรของมึงไว้เชื่อม ไม่มีอะไรเลยก็เทศกาลปีใหม่ปะวันแห่งความสุขเนี่ยก็ทิ้งสิ่งแย่ๆไว้จากปีที่แล้วแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนี่ยกูก็อยากจะอยู่กับคนที่กูรักกูแคร์ไง โอเค แซนขอบใจมากนะเว้ยที่อุปถัมภ์ไอเลมันอะมันต้องการคนดูแลมันนะเลย ไอเชื่อมกูไม่ใช่หมาจรเว้ย โอเค ก็พูดถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ มึงชอบมาหากูเวลาที่มึงต้องการอ่ะ มันก็เหมือนกับหมาจรจัดมาหากูเวลาอยากได้ข้าวอะ อ้าวไอ้แซม อ้าวไอ้ตั้นกูนึกว่ามึงจะไม่มาซะอีก กูไปคิดธุระกลับไปนิวยอร์กมาเลยมาสาย เฮ้ยเนี่ยไอ้ตั้นมันจะไปอยู่แล้ว ให้โอกาสมันได้ทำได้ลาได้ขอโทษความเฮี้ยความหาอะไรของมันเนาะใช่ป่ะตั้น มึงอยากขอโทษมันใช่ป่ะ มึงไปเอาดิ้งเพิ่มนะ เดี๋ยวมา แต่ขอโทษก็เรียกขอโทษดิ กูรอคำขอโทษจากมึงอยู่นะ ขอโทษ ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษใคร ขอโทษแมวขอโทษหมาเหรอ ขอโทษมึงอะกูขอโทษที่แอบถ่ายมึงกับมิวแล้วกูขอโทษที่วันนั้นกูเมาแล้วก็บอกไอ้แซนว่ามึงชอบมิวแต่เรื่องที่กูต่อยมึงอะกูไม่ขอโทษนะเพราะมึงต่อยกูก่อน สมควรโดนแล้วมึงอะแต่จริงๆนะตั้น คนที่จะให้โอกาสมันกลับเข้ากลุ่มได้อะคงไม่แค่มิวไปขอโทษมันด้วยอะ เชื่อแต่ทำไมไอ้มิวมันให้โอกาสท็อปแต่ทำไมมันยังโกรธกูอยู่วะ มึงอย่าเปรียบเทียบกูกับมึงดิ กูผ่านโปรเซสของกูหมดแล้วอะกูมีมันจะยอมยกโทษให้ แล้วกูบอกให้มึงชวนไอ้นิกมาเนี่ยทำไมนิกมันไม่มาวะ ดูทำหน้าดิมึงทำเพี้ยใส่มันมาอีกอะดิ กูขอตัวก่อนนะ ขอดิ้งหน่อยดิ ชงเอาเองดิ กูขอโทษ กูรู้กูมันเฮี้ยแต่กูไม่หวังให้มึงยกโทษให้กูด้วย กูแค่อยากให้มึงรู้ว่าที่กูทำอ่ะ ไม่ใช่เพราะกูเกลียดมึง แต่เป็นเพราะความไม่คิดเฮี้ยอะไรเลยของกู ขอโทษนั้นที่ปล่อยให้ความอยากมันทำลายความเป็นเพื่อนอ่ะ กูจะบอกมึงเหมือนที่กูบอกท็อปนะ กูให้อภัย แต่กูไม่ลืม ส่วนความเป็นเพื่อนของกูกับมึงอ่ะ มันจบลงไปแล้ว มันไม่ได้มาง่ายๆ แต่มึงก็ไม่สนอะไรอยู่แล้วปะเดี๋ยวมึงก็หนีปัญหาทุกอย่างมาอยู่นิวยอร์กอยู่แล้วนี่ กูแค่อยากไปที่ใหม่ๆอ่ะ เผื่อกูจะได้เป็นคนใหม่ อย่าหวังเลยตั้นถ้ามึงจะเปลี่ยนจากข้างนอกอ่ะ แต่ข้างในมันยังเหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่ช่วย อย่าทำร้ายคนที่เขารักมึงอีกล่ะ
ตั้นมิวไปเล่นเกมกันปะ ไปดิ ไปเร็ว เอาไว้เอาไว้ มา คนแรกเป็นคนแรกคนแรกเป็นคนแรก1 2 3โอ้ ค่ะเจออะไรคะ เอาไงดีวะ อ่ะชุดก็ได้ งั้นเราขอถามว่า อะไรพิวแกล้งเราปะเนี่ย ถ้าคะแนนเต็ม 10 มิวให้ท็อปเท่าไหร่เรื่องอย่างว่า โหไม่ธรรมดา ตอบได้เลยมิว เราพร้อมรับคำวิจารณ์อยู่แล้วอะ ก็ต้อง10 10 10ปะวะ โอ้ย โอ้เกินไป ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงลงดีเทลเลยดิ มึงคอเลยเชื่อม ตัวดีเลยมึงอ่ะ โอ้โหแล้ว เรื่องบนเตียงก็ต้องอยู่ที่บนเตียงดิวะ ไม่ ตาโก ถูก ตาโก แล้วอะ ตาโกตาโกยังไงแซนชูรอแดได้ดิวะ งั้นกูขอท้า ให้มึงจูบท็อป เฮ้ย ฮะ มิว เฮ้ย กล้าเปล่า เอาดิ ยังไงแซน ตอบแดงนะ เอาดิ กูไม่ได้กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย กูขอโทษที่เคยแย่งแฟนนะ สัตว์ปุบปากดิ โอ้พอแล้ว เฮ้ยพอโอ้โห กูรู้แล้วว่ามึงไม่กลัวมันอะ เรื่องพวกนี้มึงยอมกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย กูว่านะไอ้มิวมึงให้10ไอ้ท็อปอะเกินไปวะนี่กระจอก โห มึงแหละไอสัตว์เข้ามามีจังหวะเลย กูก็ไม่ได้อยากมีจังหวะกับมึงอยู่แล้วบอกว่าวะ โอเคต่อแซนตามมึงอ่ะ อันหมดเลยเร็ว เฮ้ยพวกมึง กูกับท็อปจะไปดูพลุกันอ่ะสนเปล่า ไม่ไปอ่ะ กูดูจนเบื่อละกูจะอยู่ที่นี่เล่นน้ำกับพิวเนาะ มึงไงเลยสนเปล่า ว่าไงแซน กูได้หมดอะ ไปดิ กูไม่ได้ดูพูนานแล้วด้วย ปกติเขาดาวกูไม่อยู่แต่ในผับวะ มึงไงตั้น ไม่มา ไปเปล่า มึงชวนกูมารยาทหรือมึงอยากให้กูไปจริงๆเนี่ย อย่าเรื่องมากดิ ไปไม่ไปแค่นั้นแหละ ไป อ้าวไอ้นี้ทำไมเพิ่งมาวะ โทษทีมึง กูตัดสินใจนานน่ะเลยมาช้า พวกกูกำลังจะไปดูพลุกันน่ะ ไปด้วยไหม ไปดิ กูไม่อยากเขาดาวคนเดียวอยู่แล้วอะ ไปดิ ไปมึง บายมึง ไปยังไงเชื่อ อ๋อหนักปะไม่หนักหรอกไหลลงเพลงกันนะเร็วๆคนขับ อ่ะจริงแล้วค่ะผู้โดยสาร ขอบคุณครับ มาคิดดูแล้ว ปีนี้แม่งโคตรหนักกับกูเลยว่ะ แต่ก็ดีนะ กูก็ได้รู้จักตัวเองดีอ่ะ ปีหน้าไม่ต้องดีกว่านี้เว้ย พวกมึงอ่ะแพลนอะไรกันไว้ปะ กูมีนะ กูจะเลิกเหล้าอ่ะ เฮ้ย แบบบายบายร้านเหล้า no more ร้านเหล้า ดีแล้ว แต่กูจะมีสังคมเหรอวะ มึงก็อยู่กับกูนี่ไง กูว่าจะเลิกเป็นนักดนตรีร้านเหล้าแล้วอะ ทำไมอ่ะ ก็ถ้ากูยังทำงานที่ร้านเหล้าอะเวลามึงมาหากูมึงก็ต้องเจอคนกินเหล้าแล้วเดี๋ยวมึงอาจจะอดใจไม่ไหวเอง ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ปะวะ กู
กูไหว โอ้โห เรายังไงเดียวเนี่ย ไอแซนแม่งเล่นใหญ่ขนาดนี้อะนี่มิว เราซื้อตึกให้เอาปะ มิวอยากทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าอะเราอยากทำอะไรร่วมกับมิวอะ ไม่ต้องหานั้นก็ได้ แค่ไม่ทำตัวเร็วเหมือนปีเนี้ยแล้วก็โอเคแล้ว สมได้ท็อปอวดรวยดีนักมึงอ่ะ ไอ้มิวด่ายท็อปอีกเยอะๆเลย กูก็จะตั้งใจถ่ายรูป แล้วก็มีนิทรรศการเป็นของตัวเองให้ได้ In the Bedroom by Boston ไม่ต้องไปเรียนหรอกมึงอ่ะ มีเยอะแยะแล้ว นิกาว่าไง ก็ไม่ได้วางแผนอะไรที่ใหญ่ๆไว้หรอกแค่อยากโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นอะรู้สึกว่าปีนี้เสียเวลาไปกับอะไรก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวแหละ คนอย่างนี้ควรเจอความรักดีๆนะ เฮ้ย ทุกคนอีก10 วิมาแล้ว 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year คู่นั้นเขา3 2 1เขาจะได้จูบกันหรือเปล่าเนี่ยคู่นี้ล่ะคู่นี้ล่ะ3 2 1จุ๊บซินี่เป็นเพราะแผนของเชื่อมเลยนะเนี่ยที่ทำให้เพื่อนกลับมาดีกันได้ขนาดเนี้ยก็ไม่อยากจบปีไปด้วยความเกลียดนะพิวเดี๋ยวอะอยู่กับเชื่อมอะ energy โคตรดีมันก็อยู่กับเราไปนานๆนะเดี๋ยวก็กลับแล้วมึง ง่วงแล้วอ่ะไปท็อปรถค่อยเอาพรุ่งนี้แล้วกันนะ ได้ ไปเลยกลับเลยปะ กูว่าจะเลื่อยเปื่อยตรงนี้สักแป๊บนึงอะไปก่อนเลยมึง ขอบใจมึงมากนะไอ้มิวที่ชวนกูมาวันเนี้ยไว้ปีหน้าถ้าพวกมึงว่างอะไปเข้าดาวที่นิวยอร์กดิ เดี๋ยวกูรอ ไม่ดีกว่ามึง กูกับมึงไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้นะ เอาจริงๆที่วันนี้กูทำดีกับมึงอ่ะพอให้เชื่อมันขอ กูก็แค่ไม่อยากให้งานมันก่อยอะแต่กูขอให้มึงโชคดีนะ กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ แล้วนี่นิกไปไหนเนี่ยไอ้ตั้น ไม่รู้ว่ะ กูไปหามันก่อนแล้วกัน เจอกันพวกมึง เจอกันมึง มิวแม่งโหดว่ะ มึงเคยดูหนังเรื่องBegin Againปะ ไม่เคยอะแต่กูเคยฟังเพลงประกอบนะ Lost Star กูชอบมากเลย คีร่าไนลี่อะกูว่าเขาสวย แล้วก็น่ารักด้วย กูก็ชอบเหมือนกัน แล้วมึงรู้ปะชีวิตกูแม่งโคตรเหมือนเรื่องของเขาในหนังเลยเว้ย แม่งมีซีนหนึ่งในหนังเว้ย ที่กูอยากทำกับคนที่กูชอบ ซีนจูบวะ สัตว์ไม่ใช่ มันคือซีนที่เขาไปเดินรอบเมืองแล้วก็ฟังเพลงด้วยกัน มึงอยากไปเดินเล่นแล้วก็ฟังเพลงกับกูปะ เอาดิ เดี๋ยวกูเป็นคีร่าไนลี่ให้มึงเอง โอ้โห มึงมันสวยมาจากไหนวะฮะ ต่อไปนี้กูต้องเรียกมึงว่าแบบไฮโซคุณหนูเล่คนสวยปะ แน่นอน But I just call it being free. I am my heart's only owner, or at least I used to be. Well, it's just some little game I've been playing.
อมีเทคโนโลยีมันก็ดีเหมือนกันเนาะที่ทำให้ฟังเพลงเดียวกันได้เราไม่ต้องแบบตัวติดกันแต่สมัยก่อนต้องเป็นแบบว่าสายเนาะฟังหูคนละข้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบว่าด้วยความเป็น AirPods มันก็แบบสามารถจะใส่คนละข้างได้โดยที่แบบว่าฟังเพลงเดียวกันอยู่เอ้าทำไมมานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย มึง กลับบ้านกันนอนห้องกู มีของขวัญปีใหม่ให้มึงด้วย เพื่อ ลองดูก่อน รูปเนี้ยน่ารักชิบหาย กูบอกมึงแล้วใช่ปะเห็นไหม ถ้าถ่ายคนที่รู้มุมมึงดีๆอะรูปออกมาเป็นแบบนี้แหละ กูชอบนะ ขอบคุณนะมึง แต่กูคงรับไว้ไม่ได้ว่ะ แล้วกูคงไม่รับข้อเสนอของมึงด้วยอะทำไมวะ กูว่ากูจะกลับมารักตัวเองให้มากกว่าที่รักมึงแล้ววะ มึง กูขอโทษ กูจะไม่ได้จูบใครแล้วเว้ย กูจะมีแค่มึงคนเดียว ขอโทษจริง ไม่ต้องหรอกมึง กูไม่ได้อะไรแล้วอะแล้วมึงไม่ต้องโทษตัวเองแล้วนะ มึงฟังกูนะตัน อันนี้กูไม่ได้จะด่าด้วยนะ แต่กูว่าบางทีอะคนอย่างมึงอาจจะเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากกว่า อย่างที่กูเคยบอกมึงไง ว่ามึงอย่าพยายามอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองเลยดีกว่า มึงทำได้ไม่นานหรอก แล้วคนอย่างมึงอะนะ กลับไปใช้ชีวิตสนุกแรงๆอย่างที่มึงชอบอะคงดีกว่าที่ต้องมานั่งเอาใจคนเพ้อฝันอย่างกูอะแฮปปี้นิวเยียร์นะมึง กูดีใจนะที่ปีนี้กูได้รู้จักมึงแล้วก็ขอให้มึงโชคดีกับชีวิตที่มึงเลือกที่นิวยอร์กแล้วกันนะ เคลียร์ของจริงเลยนางเกิดใหม่แล้วนิกรีบอร์นสงสารตั้นว่ะทำตัวเองแท้ๆบางครั้งโอกาสที่ไปได้มามันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายก็ได้โดยที่ไม่รู้ตัวนี่มาจัดหนังสือทำไมตอนนี้เนี่ยทำไมไม่ไปอ่านน้ำอีก ก็เราอยากรีบจัดให้มันเสร็จอะทำให้มันเรียบร้อย ตื่นมาปีใหม่จะได้เห็นห้องใหม่ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไงพี่ดีหรอ ไม่ว่าจะเริ่มใหม่อะไรนะ แต่ว่าแฟนเนี่ยเป็นคนเดิมนะ มิวขอบคุณนะ ที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะ เราก็ขอบคุณท็อปเหมือนกันนะ ที่ทำให้เราได้เห็นตัวเองอีกมุมหนึ่งอะทำให้รู้ว่าเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย เราไปที่สุดขนาดไหน อุ้ยแต่มุมอย่างนั้นไม่เอานะ เราขอมุมน่ารักแบบเมื่อก่อนดีกว่า หรือยังไงอะกลับไปใส่แว่นไหมเนี่ย ไม่เอา น่ารักจะตาย เนาะใส่แว่นปะ ไม่เอาแล้ว
ท็อปเราถามมาดิท็อปว่าเราแย่ไหมอ่ะเราไม่ให้โอกาสไอ้บอสตันมันนะ ไม่นะ ต่อให้ความเร็วของเรากับไอ้ตั้นมันจะพอกันนะแต่นี่มันชีวิตมิวมีสิทธิ์ที่จะเลือกให้ใครอยู่หรือไปก็ได้ แต่ขอบใจนะ ที่ยังเลือกให้เราอยู่ ตั้งแต่กลับมาดีกันนะเรายังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้ท็อปไม่เริ่มเองอ่ะนี่เราก็รออยู่นะ ก็ เราคิดว่ามิวยังไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมอะไรเราพร้อมตั้งแต่บ้านแม่แล้ว โอ้โห แต่ก็แค่ไม่อยากเริ่มอ่ะกลัวทำไปแล้วมีคนแถวนี้ร้องไห้ไปด้วยอ่ะ โหนี่แซวเหรอ เปล่า งั้นเราจะทำให้มิวรู้เองว่า ที่ผ่านมา มิวพลาดอะไรไปบ้าง อยากรู้เลยว่ากี่ซีน กี่ช็อตที่พลาดไปช่วยส่งมาหน่อยหนังสือไว้จัดหลังปีใหม่แล้วกันนะอ๋อตาย เป็นไงบ้างมิว นี่เพราะว่ามิวบอกเพื่อนว่าให้เราเต็ม10เลยนะ เราทำเต็มที่เลยอะ 11ไปเลย เรากลัวท็อปเสียหน้าเหอะ พวกนี้หมายความว่าไงอะมีเซ็กกับเราไม่ดีเหรอ ก็ดี แต่แค่เคยเจอดีกว่านี้แล้วอ่ะ ใคร เดี๋ยวนะ ใคร เราไม่ใช่คนแรกของมิวเหรอ ท็อปคือว่า เราล้อเล่นน่ะ ร้ายนะเนี่ย ก็งงว่าเธอจะไป ล้อ 10 เล่น มันจะไป10ได้ยังไงมันจะไปรู้ได้ไงว่าไหน10ไม่10เพราะว่ามันมีคนแรกอะ มิวแต่เอาจริงไหม เราก็ไม่ได้สนหรอกว่าเราจะเป็นคนแรกของมิวหรือเปล่า ทำไมอ่ะ ท็อปจะพูดว่าแต่มิวเป็นคนสุดท้ายนะ เราวิ่งไปอ้วกในห้องน้ำไปนะ เราไม่พูดอะไรเสลอแบบนั้นหรอก เสลอแล้วใครเนาะที่มันไปขอเป็นแฟนกลางร้านเหล้าอ่ะ ตอนนั้นเราอยากได้ปะเราก็ต้องทำทุกอย่างแหละ แต่ก็คุ้มนะที่เรายอมอายวันนั้นน่ะ ไม่งั้นน่ะ เราก็ไม่ได้มิวมานอนกอดแบบนี้หรอก ชอบยอมยังเกิดอะไรขึ้นนะท็อป ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีบลงไป มิว ไฟไหม้รีบไปเร็ว ไป เร็วมิวระวังไปมิวไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรทำไม่ต้องห่วง ถ้างั้นมิวไปนั่งพักนู้นก่อนมิวนั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปคุยกับพนักงานก่อน พี่ครับ เราออกมากันเจ้าที่กำลังควบคุมเพลิงอยู่อะไฟไม่ลามแล้ว น่าจะไหม้แค่ในห้องครัว แล้ว
รเป็นไรปะไม่มีอ่ะ คนออกมาได้ทันอ่ะ เล้าใจคืนปีใหม่กันทีเดียวโอ้ยแต่พูดถึงคืนปีใหม่ไฟไหม้นี่แบบ สยองอะนึกถึงเหตุการณ์หนึ่งแล้วแบบ ท็อปโอเคไหม นึกถึงตอนเด็กเลยอะแต่โอเค ต้องขอบคุณมิวนะ ถ้าไม่มีมิวนิดเราสติแตกแน่เลยอะไม่เลย เราไม่ได้ช่วยอะไรท็อปเลย ท็อปนั่นแหละ ที่มีความเป็นผู้นำควบคุมไปทุกอย่าง เก่งมากนะ ช่วยสิ ก็เพราะว่ามีมิวนี่แหละ ทุกอย่างมันเลยโอเคอะ เพราะเราอยากปกป้องมิวมันดับรถดับเพลิงมาก แซน ฮะ กูว่ามึงกลับไปทำเหล้าขายดีกว่าปะ ทำไมวะ ไม่รู้ดิ กูว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่สร้างตัวมึงได้อะกูไม่อยากให้มึงมาเลิกขายเพราะว่ากูด่าหรือว่ากูประชดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แค่นั้นนี่มึง ถ้ากูจะอยู่กับมึงอ่ะ แล้วกูขายเหล้าไปด้วยอ่ะ มึงก็เสี่ยงกับมึงไง ไอ้สัตว์ถ้ามันจะเสี่ยงอ่ะ กูไปที่ไหนมันก็เสี่ยงปะเหล้าแม่งมีขายทุกที่อะไรมึงจะบังคับให้คนทั้งโลกเลิกขายก็ไม่ได้ปะถูกไหมกูต้องสู้มันด้วยตัวเองดิ มึงต้องไว้ใจกูนะเว้ย เอางี้ ถ้ากฎหมายสุราเสรีผ่านเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวกูเป็นนายทุนให้ สัตว์ มึงไม่เคยได้ยินเหรอ คนเป็นแฟนกันอ่ะทำธุรกิจด้วยกันมันเสี่ยงนะเว้ย เสี่ยงตรงไหนอ่ะ ก็กูรวยอยู่แล้วปะกูแค่อยากให้มึงรวยด้วยอะ จ้า เพราะไฮโซคุณหนูเล่ คนสวยด้วยอย่าลืมคนสวย แต่ถือว่ามึงดีลแล้วนะ โอเค มีแทรกกฎหมายสุราเสรีวันนิดนึง แต่กูอยาก นะ ได้ชื่อแบรนด์ใหม่อะแบรนด์เก่ามึงชื่อว่าอะไรนะ จูดอ่ะมึง กูตั้งตามเพลง Hey Jude ของ The Beatles กูอยากได้ชื่อที่มันง่ายๆ แต่ก็ยังมีความหมายอยู่อะแบบเลแซนแล้วก็แซนเลไหม แซนเรย์ กูว่าชื่อเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วมันเพราะดีนะ กูว่าก็ดีนะ แต่จริงๆ กูแอบชอบซันเลย์อ่ะ ฟังแล้วมันคล้ายกับซันเลย์ดี มันให้ฟีลแบบแสงแห่งความหวังอะมึง กูต้องยอมมึงใช่ ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้เก็บเงินด้วยกัน แล้วก็ไปเที่ยวเทศกาลดนตรีรอบโลกด้วยกันแม่งดีว่ะ ขอบคุณมึงนะ ที่ทำให้ชีวิตกูมีเป้าหมายขนาดเนี้ย มึงก็ทำให้ชีวิตกูสนุกขึ้นมาเหมือนกัน ผู้เมื่อกี้เขารักรถดับเพลิง แล้วก็มาเป็นผู้รักเปิดประทุนดาดฟ้า จบแบบนี้เลยใช่ไหมจบแบบนี้มีซีซั่น2ชัวร์วาเลนไทน์เหรอ กูขอบใจพวกมึงนะเว้ยที่ชวนกูมาเปิดโฮสเทลให้อ่ะ เชี่ยดูดิ เห็นพวกมึงตั้งแต่เมาเหมือนหมามาตั้งแต่เฟชชี่อ่ะ วันนี้พวกมึงต้องมีธุรกิจกันแล้วอ่ะโห กูบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ยทำธุรกิจด้วยกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเข้าใจเปล่ากูเจ็บมาเยอะ ยิ่งเนี่ยพวกมึงเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวกันเนี่ยยิ่งต้องใจเย็นเข้าใจป่ะแยกให้ออกเรื่องรักก็เรื่องรักเรื่องเงินก็เรื่องเงินเข้าใจไหมมิตรภาพดีๆอ่ะ
มันหายากพอๆกับผัวเลยนะเว้ย แต่กูโชคดีไง มีพวกมึงแม่งเป็นน้องที่ดี แล้วก็มีแฟนที่น่ารักแบบปักเนี่ย โอ้ยเจ๊เกินไปปะเนี่ย เจ๊นี่เจ๊จะอวยพรหรือจะอวยผัวเอาให้แน่ มึงเชื่อสู่รู้ตลอดเลยนะเชื่อมนะอ่ะขอให้พวกมึงแม่งรวยๆแล้วกันนะเข้าใจปะกูกับปักจะหาเวลาว่างสักปีละ300 วันชวนปักมาสเตย์เคชั่นที่นี่ล็อกห้องสวีทไว้ให้พวกกูด้วยนะเว้ย เจ๊ถ้าเจ๊มานะ เอาไปทั้งโฮสเทลเลยเดี๋ยวปิดให้ มึงพูดแล้วนะ อ้าวจริง มือถือกูอัดเสียงก่อนได้ปะ พิวแต่ว่าเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นเธอเตรียมทุกอย่างไว้เพอร์เฟกทุกอย่าง ใช่เชื่อไม่ต้องกังวลเลย รับรองว่าสีมือออกแบบของเราเนี่ยรูปเต็มโซเชียลแน่นอน ทุกคนดูมีส่วนร่วมกันหมดเลยอ่ะ แต่กูมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ช่วยอะไรมึงเป็นแฟนเจ้าของนะเว้ย เออ แล้วก็เป็น best supporter ทางใจที่ดีที่สุดของกู ช่วยเยอะสุดเลยรู้ปะเนี่ย ฮะ แหมจะรักกันทั้งทีเนี่ยก็เกินลิมิตกันไปหน่อยไหมยังไงฮะ เฮ้ย ลืมไปเลยอ่ะ นี่ ไอ้ตั้นอ่ะ มันฝากรูปนี้มาให้ แกะดิแกะนี่รูปนี้เลยเจ๊ดู นี่นะเป็นรูปวันแรกที่เรามาที่โฮสเทลกันน่ารักปะเฮ้ยแขกมาแล้วเว้ยมึง เชื่อเร็ว ที่พาคนได้จะเป็นใครฉันลุ้นน่ะ Welcome to OnlyFans Stay เราพักกันแบบเพื่อน เฮ้ย มิกซิล ผมจองห้องเตียงเดี่ยวไว้ครับนอนคนเดียว มาคนเดียวก็ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่พวกเราทุกคนเป็นเพื่อนให้คุณได้นะครับ แลบลิ้นอีก มีการแลบลิ้นอีก งั้นขอเป็นเพื่อนด้วยคนนะครับ เฮ้ยเพลงขึ้นมาก็คือแบบดูสายตาไปดูสายตาไปดูสายตาอ่ะโอเคมาพูดคุยกันดีกว่าครับโห EP นี้ยาวมากอ่ะตอนจบอ่ะเนาะถือว่าจบแบบจะจบแค่นี้ก็ได้นะครับ จะมากกว่านี้อีกซีซั่นหนึ่งก็ได้แต่คิดว่ายังไงทุกคนดูแล้วรู้สึกว่าจริงๆคิดว่าเขาจบแบบเนี้ยเพื่อรอดูนะว่ามันจะไปทิศทางไหนได้อีกหรือรอดูว่ามันจะได้รับการจัดสรรแบบไหนคิดแบบนี้นะคิดแบบมุมธุรกิจก่อนนะซีซั่น2เป็นไปได้สูงมากๆว่าจะมีด้วยความที่รู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะ success พอสมควรเลยไม่ได้พอสมควรเยอะเลยแหละพอแบบ success มากๆเพราะว่าแบบเปิดมาไม่ถึงแบบข้ามคืนเนี่ยคนดูเป็นล้านวิวนะครับผมฉะนั้นก็คือแบบว่าพูดเลยว่าเยอะเลยคิดว่ายังไงเนี่ยเรื่องนี้สามารถมีซีซั่น2ต่อได้แน่นอนแล้วทุกๆคู่ที่อยู่ในเรื่องนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้มีซีรีส์ในพาร์ท1ของ GM 2024เพราะฉะนั้นพาร์ท2เป็นไปได้มากที่จะมีเพื่อนต้องห้ามซีซั่น2หรืออาจจะไปอยู่ใน2025ก็ได้นะครับผมแต่คิดว่าเป็นไปได้สูงมากๆด้วยความที่เนื้อเรื่องมันยังไปต่อได้ถ้าดูแบบนี้นะหมายความว่ามันยังมีลูกเล่นอีกเยอะที่จะเข้ามาแทรกได้โดยที่เล่าเรื่องสนุกได้ความสัมพันธ์มันอาจจะต้องไม่มีรอยร้าวแล้วแหละแต่มันเป็นเรื่องของการที่จะเติบโตไปด้วยกันแบบไหนเรื่องของบอสตันก็ยังสามารถที่จะขยายต่อได้เรื่องของนิกขยายต่อไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องของแบบจริงๆแซนกับเรย์หรือว่าตัวของมิวกับท็อปเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับตันแล้วนะมันเหมือนกับความรักมันโอเคแล้วมันก็สุกงอมแล้วถ้ามันจะขยายกว่านี้คือการเลิกกันแล้วแหละแล้วไปเจอคนใหม่ถ้าเอาเรื่องบททดสอบของคนอื่นๆเข้ามาอีกมันก็จะเริ่มน่าเบื่อแล้วความรู้สึกของเราเป็นแบบนั้นนะนอกจากว่าเขาจะเขียนเป็นในเชิงของการที่เติบโตไปด้วยกันแบบไหนมีเรื่องอะไรที่เข้ามาเป็นเส้นเรื่องใหม่ในเรื่องของความที่โตขึ้นความฝันที่มันต่างกันมันต้องแยกทางกันความคิดที่มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยหรือโจทย์เก่าๆที่มันจะกลับมาโดยที่ไม่รู้ว่าคือใครหรือเป็นโจทย์ใหม่ๆที่มันมาก่อเรื่องฟิลแบบนั้นหรือเปล่าแต่สำหรับเรารู้สึกว่าถ้าให้มองถึงมุมของการเขียนเรื่องอ่ะค่อนข้างจะเขียนยากในเรื่องของแซนเรย์แล้วก็ตัวของท็อปมิวนะเพราะว่ามันดูจะเป็นเหมือนแบบมันต้องพยายามจะฉีกเรื่องออกไปนิดนึงแล้วพอมันฉีกเรื่องออกไปมากเนี่ยคนมันเหมือนจากที่เคยรักตัวละครมันจะเริ่มหาทางรักกับตัวละครยากขึ้นเช่นหมายความว่าถ้าสมมติคุณจะให้มันมีเส้นเรื่องใหม่เข้ามาที่ทำให้2คนนี้มันไม่ไว้ใจกันทะเลาะกันอีกมันเหมือนกับถ้าทะเลาะกันเยอะขนาดนี้เลิกกันเถอะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นแล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเขียนบทแบบไหนแต่ถามว่ามันมีช่องให้เติมไหมมันยังพอมีช่องให้เติมได้อยู่นะฮะก็เลยอาจจะไม่ใช่เป็นแบบตอนพิเศษแบบซีซั่น2อาจจะเป็นตอนพิเศษแบบประปรายหรือเปล่าแบบ4-5 EP 8 EP อะไรแบบเนี้ยอาจจะพอเป็นไปได้นะฮะต้องรอดู
ผมต้องดูว่าความสามารถของคนเขียนบทเขาไปได้แค่ไหนเพราะว่าถ้าให้นึกภาพออกเดินบทเนี่ยยังนึกภาพไม่เห็นนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วที่พูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเราพอกลับมาดูตอนนี้เนี่ยในตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของท็อปกับมิวเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวมากๆแล้วคู่หลักของเรานะเพราะว่าตัวท็อปกับมิวเนี่ยเขาจะมีความเป็นเหมือนแบบท็อปนี่เขาผ่านทุกอย่างกันหมดแล้วโจทย์เก่าๆเคลียร์ครบนะครับส่วนมิวเองไม่เคยมีโจทย์อยู่แล้วมิวเองก็มีท็อปเป็นคนแรกด้วยเป็น first time เพราะฉะนั้นน่ะความรักของเขาสองคนมันค่อนข้างจะประคับประคองไปด้วยกันได้ดีมากๆอยู่แล้วถ้ามันจะไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยสองคนนี้เนี่ยมันคงเป็นเรื่องของการที่อยู่ด้วยกันไม่ได้ในการที่จะอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงอยู่กันทุกวันอยู่ด้วยกันไม่ได้ด้วยการที่มันต้องปรับตัวหลายๆอย่างเข้าหากันหรืออะไรก็ตามที่มันจะเข้ามาอันเนี้ยจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมที่จะเอาไปเขียนต่อหรือทำอะไรต่อเพราะว่าด้วยบทของเขาอ่ะมันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วเพราะว่ามันจบด้วยการที่เรามีเธออยู่ข้างๆแล้วเราโตไปด้วยกันเธอเป็นคนที่เป็นเหมือนพลังงานสำคัญในชีวิตฉันให้ฉันได้เดินต่อไปให้ฉันได้มีเป้าหมายต่อไปแล้วว่ามันค่อนข้างจะแบบสตรองมากๆแล้วในความสัมพันธ์นะฮะก็เลยคิดว่าต้องรอดูแล้วแหละถ้าเขาจะมีซีซั่น 2เขาจะเขียน2คนนี้บทออกมาเป็นแบบไหนนะทีนี้พูดถึงท็อปกับมิวสิ่งที่เราชอบคือว่าเราชอบที่เหมือนพอท็อปเขามีความตั้งใจมากๆแล้วพอเขาไว้ใจแล้วเขาใส่เต็มเขาขออภัยเขาขอโทษแล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อที่สุดแล้วเพื่อจะได้มิวคืนมาแล้วมิวก็ให้อภัยเขาแล้วอะไรเงี้ยชอบกันที่เขาคิดจะแบ่งห้องกันเนาะในห้องของตัวเองอะไรเงี้ยในคอนโดของตัวเองมีฟีลลิ่งนึกถึงเพื่อนคนนึงเหมือนกันก็จะมีการแบ่งห้องออกเป็น2ส่วนเลยคือคนนึงชอบเป็นแบบศิลปะแบบการแต่งห้องแบบยุโรปแบบมีความเป็นแบบหลุยนิดนึงมีความเป็นแบบฝรั่งแบบฝั่งฝรั่งเศสจ๋ามีความเป็นแบบเครื่องทองลายสลักไม้อะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นแอนทิคนิดนึงส่วนอีกคนนึงจะเป็นความเป็นโมเดิร์นจ๋ามากนางตีเส้นแบ่งห้องเลยจ้ะโซนนี้เป็นแต่งแบบนี้อีกโซนนึงเป็นโมเดิร์นคือเข้าห้องนางเนี่ยเหมือนแบบประหลาดอ่ะคือเหมือนกับเฮ้ยเหมือนฉันมี2ห้องอะที่อยู่คนละโลกกันอะฟีลแบบนั้นอะคือทุกคนจะ2คนต่างมีโซนของตัวเองยกเว้นห้องนอนอะที่จะแต่งร่วมกันมันจะมีความเป็นมิกซ์ระหว่างโมเดิร์นกับความเป็นแอนทิคอยู่ในนั้นนะฮะแต่พอห้องตรงกลางอะห้องครัวเป็นโมเดิร์นห้องครัวจะมีโต๊ะเล็กๆสำหรับนั่งทำงานแล้วก็โต๊ะรับแขกตรงนี้จะเป็นโมเดิร์นเอาไว้แฟนเอาไว้คนนี้ทำงานส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยอีกคนนึงเขาไว้ทำงานเหมือนกันเขาจะเป็นแทนแอนทีคเป็นเก้าอี้นั่งชิลๆฟังเพลงคือแบบ2ฝั่งต่างกันชัดเจนมากๆคือแบบต่างคนต่างมีมุมของตัวเองคือเป็นอะไรที่เวิร์กเหมือนกันนะก็เลยคิดถึงแบบเมื่อกี้นึกถึงตอนที่เขาบอกเขาจะทำห้องสมุดทำอะไรให้ใช่ไหมให้กับตัวมิวก็เลยถึงแบบมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากถ้ามีเงินอย่างนี้ดีกว่ามันสามารถจะแบ่งได้แต่ถ้าไม่มีเงินมันจะยากนิดนึงแล้วมันจะเริ่มแบบหามุมหาโซนอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เพิ่นว่ามันแบบเรื่องนี้เงินไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วท็อปมันรวยก็สามารถจะจัดแจกได้แต่ประเด็นสำคัญคือบางครั้งความรวยมันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะทำให้เราได้ความรักที่สำเร็จหรือมันเป็นแค่ส่วนประกอบหรือซัพพอร์ตดีกว่าที่ทำให้ความรักมันเดินมันคล่องตัวขึ้นทุกๆอย่างเกี่ยวกับการใช้ชีวิตด้วยกันมันคล่องตัวขึ้นแต่สุดท้ายเป้าหมายชีวิตคือสิ่งที่สำคัญ EP นี้พี่จะเน้นเรื่องเป้าหมายในชีวิตนะฮะเราเห็นว่ามิวพยายามจะบอกว่าฉันอยากจะสร้างตัวเองมากกว่าฉันอยากทำธุรกิจมากกว่าแล้วท็อปก็คอยซัพพอร์ตในตรงนั้นมันอาจจะเริ่มต้นได้ง่ายกว่าคนอื่นเขาแต่มันก็อย่างน้อยๆก็คือมันเหมือนกับจะใช้นึกเป็นคำภาษาอังกฤษคือมันเหมือนกับว่าตัวของความรวยมันเข้ามาช่วยในการที่ซัพพอร์ตให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเฉยๆแต่มันอยู่ที่เป้าหมายถ้าเป้าหมายมันตรงกันเมื่อไหร่เป้าหมายไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันจะอยู่ด้วยกันยาวเช่นถ้าคนนึงอยากจะทำธุรกิจมากๆอยากจะตั้งตัวเองแต่คนนึงบอกว่าอย่าทำเลยไม่ต้องทำงานอยู่เฉยๆความคิดไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็จะไปด้วยกันยากนะฮะซึ่งเราจะเห็นในเป้าหมายแบบนี้เหมือนกันในอีกคู่หนึ่งก็คือแซนเรย์คือเขาก็จะมีการเหมือนกับว่าตั้งเป้าหมายเหมือนกันว่าคนนึงฉันมีเธอในความรู้สึกมากๆทุกแซนกับท็อปมีความคล้ายๆกันคือค่อนข้างตามใจแฟนคือพอจะเอาแฟนเข้ามาอยู่ในโมเดลชีวิตจะเอาแฟนมาอยู่ในแผนการของชีวิตก็คือต้องเป็นอย่างนั้น1 2 3 4ถ้าในหัวจะมีมิวตลอดเช่นกันแซนในหัวก็จะมีเรตลอดถ้าฉันยังเป็นคนขายเหล้าฉันจะเป็นนักร้องฉันกลัวว่าฉันจะเป็นสาเหตุให้ตัวของเรเลิกเหล้าไม่ได้ฉันจะเลิกทุกอย่างเลยแต่มันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเช่นเดียวกันตัวท็อปก็สูญเสียความเป็นตัวเองไปต่างคนทั้งท็อปแล้วก็ทั้งแซนมันสูญเสียความตัวเองไปเพราะว่ามันมีคนหนึ่งเข้ามาถามว่าผิดไหมไม่ผิดเวลาคนเรามีความรักครับมันอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปบ้างเพราะว่ามันคือเวลาคนเรารักกันเรามีพื้นที่ของการแชร์สุขก็สุขร่วมกันเป็น2เท่าแชร์ทุกข์ก็ต่าง
มันก็ทุกข์มันก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเพราะมีคนมาแชร์ความทุกข์ให้แต่เราก็ต้องแบกความทุกข์ของคนอื่นเป็นความทุกข์ของเราเหมือนกันเนาะในยามที่เขาทุกข์เราก็ต้องทุกข์ตามไปด้วยที่เราไม่ควรต้องทุกข์ก็ได้มันเป็นฟีลลิ่งแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ไม่แปลกที่จะเอาอีกคนนึงเข้ามาอยู่ในโมเดลชีวิตเราเชื่อว่าหลายๆคนที่แต่งงานกันแล้วหรือมีครอบครัวแล้วทุกคนก็จะมีอีกคนนึงในชีวิตเสมอหรือมีแผนในชีวิตเสมอมันไม่มีใครรักตัวเองไปทั้งหมดเมื่อเรามีความรักแล้วจะมีอีกคนนึงเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่เราต้องอยู่ในชีวิตของเราต้องคิดเผื่อเอาไว้ในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นความรักของเรามันถูกแบ่งออกไปแล้วมันไม่ใช่แค่รักตัวเองแล้วแต่มันมีอีกคนนึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราเหมือนเป็นตัวของเราเองอีกคนนึงเหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วเราต้องรักเขาด้วยมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ไม่ผิดที่จะมีเขาเข้ามาอยู่ในความคิดนั้นแต่บางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งต้องถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาอยากให้เป็นแบบนั้นไหมมันต้องถามเขาต้องการอีกฝ่ายหนึ่งไม่ใช่ว่าอีกคนนึงคิดอยู่คนเดียวเลยว่าอยากเป็นแบบนั้นจนมันอาจอีกฝ่ายนึงอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดตรงที่ว่าเธอเปลี่ยนตัวเองเยอะไปหรือเปล่าเพื่อฉันมันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์ต้องเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นน่ะถ้ามันเป็นอีกคนนึงเปลี่ยนเพื่อเราและเราก็เปลี่ยนเพื่อเขาเหมือนกันแบบนี้มันเท่าเทียมแต่อีกคนนึงมันเหมือนกำลังพยายามเพื่อสิ่งหนึ่งอยู่กำลังตั้งใจทำเพื่อสิ่งหนึ่งอยู่อย่างเช่นเรงตั้งใจจะเลิกเหล้าตั้งใจอยู่แต่อีกคนนึงเหมือนกับฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเลิกโดยที่อาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปอันนี้สูญเสียความเป็นตัวเองไปตัวอย่างง่ายคือนิกนะครับผมแต่แซมมันก็มีบ้างเหมือนกันพอมันเป็นแบบนี้เรมก็รู้สึกว่าไม่โอเคเพราะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปถ้าแบบแซมจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลยแซมจะไม่ทำสิ่งตัวเองตั้งใจเลยเพราะฉะนั้นมันไม่โอเคเนาะตัวของเรเองก็เลยเลือกที่จะไม่ยูทำสิ่งที่ยูทำถ้าอยากจะทำอะไรอยากจะเลิกเล่ามันเป็นเป้าหมายของเราทำเองเราว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเนาะว่าเป้าหมายในอนาคตเราจะมีกันและกันในแบบไหนเราจะเห็นภาพตัวเองในแบบไหนเพราะฉะนั้นพอมันเป้าหมายชัดช่วงที่โบอิ้งมันเข้ามามันคือบททดสอบของการที่คนที่ไม่มีเป้าหมายชัดมันเป็นแบบมันก็จะมีความโลเลอยู่ว่าจะยังไงความสัมพันธ์มันเหมือนแค่วันต่อวันพอวันต่อวันเนี่ยอะไรที่มันเข้ามากระทบมันก็จะเข้ามากระทบได้ง่ายถูกปะพอมันเริ่มแน่ชัดแล้วว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงท็อปกับมิวมันเริ่มเข้าใจแล้วว่าต่อไปต้องเป็นยังไงกันชีวิตต้องเป็นยังไงกันต้องให้อภัยกัน1 2 3 4ตัวโบอิ้งก็จะหลุดออกจากความสัมพันธ์ไปพอไปหาตัวแซนใหม่แซนมันยังไม่มีความไม่แน่ใจอยู่เลยมันยังมีความคิดถึงโบอิ้งอยู่ถามว่ามันรักอยู่มันยังรักอยู่แหละเราพูดถึงความแฟนเก่าถ้าเราเลิกกันโดยแบบมีความห่วงหาอาทรกันอยู่มันมีความรักกันอยู่แล้วครับมันไม่มีทางที่จะแบบลืมไปได้เลยนะฮะแต่มันแค่ต้องไม่ได้รับการกระตุ้นเฉยๆหมายความว่าก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมคือพยายามทำตัวห่างไว้ในวันที่เรามีความสัมพันธ์แล้วนะฮะแต่ถ้ายังไม่มีความสัมพันธ์เขากลับมาอันนี้อยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะตัดมันทิ้งหรือคุณจะ move on ไปแล้วคุณจะไม่กลับไปอีกหรือว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งมันเป็นเรื่องแบบนั้นแต่ถามว่ามันตัดไปได้100%ไหมไม่มันอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของความทรงจำเราทุกวันนี้ขนาดเราไปเจอแฟนเก่าที่เป็นผู้หญิงแบบที่คบกันมานานแล้วเลิกไปแล้วนะครับผมเลิกกันมานานมากแล้วเราไปเจอกันเรามีความห่วงหาอาทรเขาอยู่เลยแล้วพอเรารู้ว่าเขาเลิกกับแฟนเขาที่แต่งงานกันอย่างเงี้ยความรู้สึกเรายิ่งแบบอยากจะเทคแคร์เขาเนาะอยากจะดูแลเขาเนาะมันยังมีความเยื่อใยอะไรบางอย่างอยู่ที่มันผูกพันนะคะถามว่ามันจะแบบ reignite เหมือนที่ซีรีส์มันใช้คำนี้ไหมคือแบบจุดติดขึ้นมาอีกไหมเนี่ยมันอาจจะจุดติดยากแล้วแหละแต่มันจะหมายความว่าเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆที่มันยังค้างคาอยู่ในความรู้สึกหรือเศษเสี้ยวในความรู้สึกของเราไม่มากก็น้อยมันต้องมีอยู่แล้วเพราะเรายังรู้สึกว่าขนาดเราเป็นแบบไม่ได้เป็นแฟนกันมาเกือบจะ20 ปีที่เราแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นมันก็นานพอสมควรนะครับผมจนเขาแต่งงานไปแล้วเขาก็เลิกกับแฟนที่แต่งงานแล้วแต่พอเราเจอกันใหม่มันรู้สึกคือแบบมันยังมีความนิดอยู่ในความรู้สึกเหมือนกันเลยคิดว่ามันไม่ใช่หายไปไหนหรอกมันอยู่แค่ตรงไหนตรงนึงแค่มันแปรเปลี่ยนไปในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแค่นั้นเองนั้นเราก็เลยเชื่อว่าอย่างแซนมันก็มีความรู้สึกดีกับโบอิ้งอยู่แล้วทีเนี้ยพอมันรู้สึกดีมันอยู่ที่มันจะสานต่อหรือเปล่ามันแค่จะจุดหรือเปล่ามันจะเริ่มหรือเปล่าแค่นั้นเองในเมื่อมันรู้ว่าสถานะของตัวเองตอนนี้มีแฟนอยู่แล้วเนาะถ้ามันมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรเริ่มสุดท้ายก็คือโอเคตัดใจได้คิดได้เพราะเห็นเป้าหมายที่สำคัญกว่าคือเป้าหมายคือฉันคบเรย์ว่ะเป้าหมายของฉันคือฉันจะไปเที่ยวงานดนตรีระดับโลกกับเรย์ไม่ใช่กับโบอิ้งเพราะฉะนั้นพอเห็นภาพทุกอย่างมันชัดความสัมพันธ์มันชัดมากขึ้นว่าเรามีเรย์แล้วจะเป็นยังไง1 2 3 4ต้องเดินมาขอโทษเขานะสิ่งที่ทำมันอยู่มันผิดอย่างเงี้ยพอเราเริ่มรู้ตัวว่าเราผิดเราเริ่มมาขอโทษเขาแสดงว่าเราเริ่มมีเขาอยู่ในเป้าหมายของชีวิตอยู่ในใจเราแค่เนี้ยเรย์มันต้องการแค่เนี้ยพอเรย์มันรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็โอเคเลยถ้าเธอมั่นใจในตัวฉันเนี่ยฉันจัดการไอ้โบอิ้งเองก็เลยไปจัดการโบอิ้งเสร็จเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันคือเป้าหมายเราจะเห็นว่า2คู่เนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนมาถึงอีกคู่นึงเนี่ยเป้าหมายมันชัดเหมือนกันแต่มันชัดคนละทางชัดแบบไม่มีกันและกันอยู่ในชีวิตนะฮะคนนึงจะไปนิวยอร์กนะครับคนบอสตันเนี่ย
ไปนิวยอร์กเพื่อเป็นนักถ่ายภาพเติมเต็มความฝันของตัวเองความฝันตัวเองมันใหญ่มากแล้วก็เลือกที่จะบอกว่าฉันจะเป็นแฟน3 เดือนกับตัวของนิกซึ่งเราคิดอยู่แล้วตั้ง EP ก่อนว่ามันไม่เวิร์กเพราะว่าการที่คุณใช้เวลาช่วงสุดท้ายเป็นแฟนกันน่ะโดยคุณไม่ได้มองการไกลไปถึงการที่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันต่อไปในอนาคตอ่ะมันไม่มีหรอกครับมันที่เขาเรียกว่าแฟนแบบมีอายุ expiry date เหมือนกับมีวันหมดอายุมันไม่มีงั้นความสัมพันธ์ที่มีวันหมดอายุอ่ะคุณอย่าเข้าไปเริ่มเลยดีกว่าเพราะถ้าคุณเห็นปลายทางว่ามันจะหมดอายุอยู่แล้วอ่ะมันก็ถ้าคุณเข้าไปเริ่มอ่ะมันถลำลึกมากขึ้นน่ะถ้าคนนั้นจะตายจากคุณไปเข้าใจได้นะเช่นเรารู้ว่าเขาเหลือเวลาอีก3 เดือนเขาจะจากโลกนี้ไปเขาเป็นมะเร็งครั้งสุดท้ายใช้ชีวิตของความรักให้เต็มที่เอาไปเต็มที่เลยเรารู้สึกว่าถ้ามันจะจากมันจะเป็นการจากตายมันอาจจะเป็นการจากที่คุณรักเขามากแต่คุณจะรู้สึกว่าคนนี้รักคุณมากแต่ก็จริงๆยังไม่เคยแนะนำเลยแบบนี้นะเพราะว่าในฐานะที่เป็นหมอดูก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่าการที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามีความสัมพันธ์มีหมดอายุการที่คุณเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวกับตรงนั้นคุณทุ่มเททุ่มใจลงไปตรงนั้นน่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณผูกติดแน่นขึ้นจนวันที่คุณจากกันคุณอาจจะลืมเขาไม่ได้นะฮะคุณอาจจะออกจากความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ซึ่งมันเกือบจะเกิดกับนิกแล้วนะนิกก็เอาตัวเองเข้าไปทุ่มเหมือนกันยอมเล่นเกมนี้เหมือนกันตัวของทั้งที่ตัวของบอสตันเองมันเหมือนกับแค่ยอมทำบางอย่างเพื่อนนิกเฉยๆลองเป็นอะไรที่ไม่เคยเป็นดูเพื่อนนิกจนสุดท้ายวันที่มันเสียนิกไปมันถึงเพิ่งรู้ว่ากูคิดผิดกูไม่ควรทำแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยความรู้สึกคือไม่น่าทำแบบนั้นกับนิกอะไรเงี้ยแต่มันสายไปแล้ววันนี้นิกมันกลับมารักตัวเองแล้วมันรู้ตัวแล้วอะว่าฉันต้องการอะไรให้กับตัวเองอะเพราะฉันโดนมาซ้ำคนบางคนอาจจะโดนเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกจนมันคิดได้เลยว่าเราต้องการพื้นที่ความรักให้กับตัวเองบ้างพอมันคิดได้ปุ๊บเนี่ยมันรู้ทันทีว่าตัวเองต้องการอะไรตัวเองไม่ได้ต้องการทันที่ผ่านมาตัวเองต้องการสิ่งที่ตัวเองต้องการอ่ะคือสิ่งที่บอสตันต้องการฉันทำทุกอย่างเพื่อบอสตันฉันทำทุกอย่างเพื่อบอสตันต้องการและบอสตันทำอะไรมาฉันก็จะเข้าข้างบอสตันหมดทุกอย่างเขาทำออกมาแล้วมันดีหมดมันคือการเข้าข้างตัวเองคือการรักตัวเองน้อยลงนะฮะเข้าข้างเขาในโดยที่ไม่ได้ลืมรักตัวเองมันเลยเหมือนกับเป็นการรักตัวเองที่น้อยลงเพราะบางครั้งนะคนบางคนมันเลวมากๆหรือคนบางคนมันไม่ดีมากๆหรือมันดีไม่เหมือนที่เราคิดไว้อะแต่เราพยายามจะหาเหตุผลช่วยเขาซัพพอร์ตเขาให้เขาดูดีขึ้นมามันคือการที่เรารักตัวเองน้อยลงนะพอตัวของนิกมันคิดได้มันก็ขาดเลยพอมันรู้แล้วความสัมพันธ์นี้มันหมดอายุมันสู้อวยพรบอสตันให้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าแล้วฉันเอาตัวเองออกมาดีกว่าเพราะว่าถ้าฉันถล่มลึกมากกว่านี้ฉันอาจจะวันที่เธอจากไปฉันอาจจะฉันอาจจะเอาออกมาไม่ได้อีกแล้วก็ได้มันอาจจะไม่รอดฉันอาจจะไม่พร้อมที่จะ move on อีกเลยก็ได้งั้นเอาตัวเองออกมาก่อนดีกว่ารักตัวเองมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ต้องสงสารบอสตันนะบอสตันก็น่าเศร้าอยู่เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งคนรักเนาะเพราะมันเกิดจากนิสัยตัวเองที่ไม่เอาใครเลยเอาคนเดียวเอาตัวเองก่อนลืมคิดถึงคนอื่นเพื่อนก็เหมือนกันที่เรากับเพื่อนก็พอลืมคิดถึงคนอื่นแต่มิวก็โหดมากเลยอะคือมิวก็คือไม่ยอมให้บอสตันกลับมาเป็นเพื่อนอีกแล้วอะแต่บอสตันมันเป็นบทเรียนของบอสตันแหละครับว่าอะไรที่คุณทำลงไปแล้วอ่ะมันอาจจะมีโอกาสครั้งที่2อย่างเช่นนิกและถ้าคุณรักษาโอกาสครั้งที่2อย่างเช่นนิกไว้ไม่ได้คุณก็จะเสียโอกาสนั้นไปตลอดกาลหรือบางครั้งอ่ะคุณจะไม่มีโอกาสครั้งที่2อีกเลยถ้าคุณทำผิดครั้งเดียวอ่ะคุณอาจจะสูญเสียสิ่งนั้นไปตลอดกาลเลยก็ได้นั่นคือตัวของมิวนี่คือสิ่งที่แบบบอสตันได้เรียนรู้ทั้ง2อย่างพร้อมกันทั้งความสัมพันธ์แบบเพื่อนและความสัมพันธ์แบบคนรักนะฮะว่าถ้าคุณทำพลาดแล้วอ่ะไม่ว่าจะแบบใดก็ตามคุณอาจจะสูญเสียมันไปแล้วคุณเอากู้มันกลับมาไม่ได้อีกแล้วตลอดกาลก็ได้แม้คุณจะขอโทษจากใจขอโทษแบบไหนแล้วก็ตามแต่บางทีคำขอโทษอ่ะมันให้อภัยกันได้นะฮะแต่มันจำแล้วมันก็ให้อภัยได้แต่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นปกติมากคนเราสามารถจะให้อภัยกันได้ไม่ติดใจกันได้แต่มันอาจจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกแล้วต่อไปนั่นคือสิ่งที่บอสตันได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้นะฮะแต่ก็แอบสงสารเขาเนาะเขาก็แบบว่ามันเหมือนกับสงสารเพราะว่าอยากจะให้เขาแบบแฮปปี้ในออนท้ายไงแต่มานั่งคิดถึงสิ่งที่เขาทำมันก็เลวจริงๆไม่แคร์ใครจริงๆมันเหมือนเลยแบบใจหนึ่งอยากช่วยใจหนึ่งก็อยากจะแบบมึงนี่คือบทเรียนของมึงสงสารรอดูแล้วกันว่าถ้ามีซีซั่น2เรื่องของเขาจะเป็นแบบไหนเส้นเรื่องเขาเป็นเส้นเรื่องที่ยังเขียนต่อได้ตัวบอสตันกับนิกเนี่ยยังเขียนได้อีกคิดว่าบอสตันกับนิกจะกลับมารีเทิร์นกันไหมถ้ามีซีซั่น2เราว่ายากในเมื่อนิกมัน move on แล้วมันไปอีกขั้นหนึ่งแล้วถ้ามันจะได้เนี่ยบอสตันต้องใช้พละกำลังอย่างมากๆในการที่จะเอานิกกลับมาแล้วต้องใช้ความจริงใจอย่างสุดๆถึงจะเอานิกกลับมาได้ก็เหนื่อยพูดง่ายๆเลยบอกแล้วถ้าเขียนบทซีซั่น2เขียนยากเหมือนกันนะเขียนเหนื่อยแต่เขาดันส่งมิกซิลขึ้นมาตอนจบเนี่ยก็
ส่งมาทำไมเธอจะให้คิดว่ามีซีซั่น2ใช่ไหมให้เราเป็นลุ้นใช่ไหมก็ต้องรอดูนะครับผมเพราะว่าเขาก็มาด้วยสายตาที่แซ่บและกุ้มกลิ่มเหมือนกันก็ถือว่าเรื่องนี้ชอบมากๆนะครับเป็น OnlyFans นี่คือสิ่งที่ประทับใจมากๆเป็นซีรีส์นึงที่โอเคเลยในเรื่องของความเป็นมูดเซ็กซ์อิโมชันแนลอะไรต่างๆคือมันครบถ้วนมากๆเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่บอกว่าดีมากๆจริงๆของ GMTV นะครับผมก็หวังให้ทุกคนติดตามกันใครไม่ติดตามอย่าลืมนะครับมาติดตามย้อนหลังกันได้กับเรื่องนี้ OnlyFans นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งที่ทุกคนมาติดตามกันมาตลอดนะฮะหลายเดือนที่ผ่านมากับเรื่อง OnlyFans พี่แฮมขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าจะเจอกันอีกในซีรีส์ต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ขอบคุณอีกครั้งครับเรื่องนี้ทุกคนเก่งกันมากๆน้องๆทุกคนเก่งมากๆและซีรีส์ดีมากๆวันนี้ตอนจบแล้ววันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย